U.S. Marines ชุดรบชายฝั่งที่3กรมชายฝั่งนาวิกโยธินที่3กองพลนาวิกโยธินที่3และกองพลทหารราบที่25กองทัพบกสหรัฐดำเนินการฝึกซ้อมศูนย์ความพร้อมข้ามชาติแปซิฟิกร่วม The Joy Pacific Multinational Readiness Center ณพื้นที่ฝึกโพฮาคูโลอา Training Area ฮาวาย7 พฤศจิกายน 2023 The Joy Pacific Multinational Readiness Center JPMRC เป็นศูนย์ฝึกการรบแห่งใหม่ล่าสุดของกองทัพบกสหรัฐมีเจตนาเพื่อสร้างความพร้อมในสภาพแวดล้อมและเงื่อนไขที่กองกำลังของเรามีแนวโน้มที่จะปฏิบัติการมากที่สุด JPMRC มีผู้เข้าร่วมการฝึกมากกว่า 5,300 คนประกอบด้วยสมาชิกจากกองกำลังร่วมสหรัฐนิวซีแลนด์สหราชอาณาจักรอินโดนีเซียและไทยตั้งแต่วันที่ 1 ถึง 10 พฤศจิกายนนาวิกโยธินสหรัฐชุดรบชายฝั่งที่3 Third Littoral Combat Team จะดำเนินการฝึกเคียงข้างกับทหารจากกองพลทหารราบที่25 Fort Shafter กองกำลังเฉพาะกิจหลายมิติที่3 Third Multi-Domain Task Force เสร็จสิ้นการหมุนเวียนศูนย์ความพร้อมข้ามชาติแปซิฟิกร่วม JPMRC ครั้งแรกตั้งแต่วันที่ 25 ตุลาคมถึง 7 พฤศจิกายน 2023 เป็นระยะเวลากว่า1 ปีเศษหลังจากเปิดใช้งานกองกำลังเฉพาะกิจหลายมิติที่3ได้ปรับใช้กลุ่มเล็กๆหลายมิติข้ามชาติทั่วอินโดแปซิฟิกเพื่อ Deliver Flyers ส่งมอบอาวุธยุทโธปกรณ์ที่จำเป็นไปยังเป้าหมายเพื่อตอบสนองความต้องการของผู้บังคับบัญชาที่ได้รับการสนับสนุนของ JPMRC ทีมต่างๆตั้งอยู่บนพื้นที่ฝึกโพฮาคูโลอาบนเกาะฮาวายคาวาจาเลนอะทอลเกาะปะการังพื้นที่แบนราบรูปวงแหวนที่ล้อมรอบลากูนและสาธารณรัฐปาเลา JPMRC เป็นศูนย์การฝึกรบ Combat Training Center CTC แห่งใหม่ล่าสุดของกองทัพบกในภูมิภาคอินโดแปซิฟิกและมีความคล้ายคลึงกับศูนย์ฝึกแห่งชาติ National Training Center NTC และศูนย์ฝึกความพร้อมรบร่วม JRTC สิ่งที่ทำให้ JPMRC แตกต่างจาก CTC อื่นๆคือช่วยให้ทหารกองทัพบกสหรัฐภาคพื้นแปซิฟิกสามารถร่วมฝึกกับกองกำลังร่วมตลอดจนพันธมิตรและหุ้นส่วนในภูมิภาคและสภาพแวดล้อมที่พวกเขามีความเป็นไปได้ที่จะปฏิบัติการกองกำลังเฉพาะกิจหลายมิติที่3สร้างความพร้อมผ่าน JPMRC เพื่อรับรองรูปแบบการรบที่น่าเชื่อถือซึ่งจากนั้นจะถูกส่งไปทั่วอินโดแปซิฟิกผ่านเส้นทางปฏิบัติการการก่อตัวเหล่านี้ส่งเสริมการป้องปรามในระดับภูมิภาคกระชับความสัมพันธ์และสร้างเส้นแบ่งเขตภายในสำหรับกำลังร่วมในห่วงการฝึก JPMRC กำลังทหาร Third Multi-Domain Task Force ได้ดำเนินปฏิบัติการตรวจจับเชิงลึกการส่งผลกระทบที่ไม่ใช่โจรณศาสตร์หรือเกี่ยวกับการเคลื่อนไหวจากควาจาเลนและโพฮาคูโลอาเทรนนิ่งเอเรียและดำเนินการฝึกซ้อมการยิงด้วยกระสุนจริงของระบบเครื่องยิงจรวดหลายลำกล้องอัตราจรล้อยาง High Mobility Artillery Rocket System HIMARS 2 รายการในสาธารณรัฐปาเลากิจกรรมเหล่านี้ประสานกันผ่านคำสั่งและการควบคุมที่คล่องตัวและกระบวนการข่าวกรองที่เชื่อมโยงเข้าด้วยกันผ่านการสื่อสารทางไกล JPMRC มอบสภาพแวดล้อมการฝึกที่สมจริงโดยจำลองภูมิประเทศสภาพอากาศและระยะทางอันกว้างใหญ่ในปฏิบัติการทางทหารในอินโดแปซิฟิกโดยผ่าน JPMRC และเส้นทางปฏิบัติการเราสามารถตรวจสอบความถูกต้องของระบบสั่งการและควบคุมและกระบวนการที่จำเป็นในการดำเนินภารกิจหลักของเราอย่างมีประสิทธิภาพการส่งมอบการยิงและผลกระทบ Colonel พันเอกไมเคิลโรสผู้บังคับการกำลังเฉพาะกิจหลายมิติที่3กล่าวจากควาจาเลนอะทอลและ PTA ทหารจากกองกำลังเฉพาะกิจหลายมิติที่3กองพันแสดงผลหลายมิติ Multi-Domain Effect Battalion MDEB ของ MDTF Third Multi-Domain Task Force
ใช้เซ็นเซอร์ตัวปล่อยและอุปกรณ์ส่งการแสดงผลเพื่อตรวจสอบความถูกต้องของอุปกรณ์และกระบวนการ MDEB ประกอบด้วยหน่วยไซเบอร์สงครามอิเล็กทรอนิกส์หน่วยข่าวกรองและการสื่อสารและได้รับมอบหมายให้บูรณาการความสามารถเหล่านี้เข้ากับกำลังร่วม Lieutenant Colonel พันโทเจฟฟรีย์เลโดกองกำลังเฉพาะกิจหลายมิติที่ 3 ผู้บังคับกองพันแสดงผลหลายมิติเน้นย้ำถึงความสำคัญของ MDEB ต่อ MDTF และปฏิบัติการแบบหลายมิติโดยกล่าวถึงความสามารถเฉพาะของกองพันสิ่งหนึ่งที่ทำให้ MDTF แตกต่างจากองค์กรของกองทัพบกอื่นๆคือ MDEB ความสามารถในการใช้งานไซเบอร์สงครามอิเล็กทรอนิกส์อวกาศข่าวกรองทางทหารและส่งสัญญาณทหารและยุทธภัณฑ์จากกองบังคับการแห่งเดียวร่วมเข้ากับความสามารถของโจรณศาสตร์การเคลื่อนไหวทางกายภาพเป็นกุญแจสำคัญในปฏิบัติการทางทหารในอนาคตในสภาพแวดล้อมแบบหลายมิติลีโดกล่าวในห้วงการฝึก JPMRC เราสามารถทดสอบแนวคิดบางอย่างใช้ความสามารถบางอย่างและค้นพบว่าอะไรใช้ได้ผลและอะไรใช้ไม่ได้แม้ว่าเทคโนโลยีและขีดความสามารถที่เกิดขึ้นใหม่จะมีความสำคัญแต่นายทหารชั้นประทวน Non-Commissioned Officer และทหารของกองกำลังเฉพาะกิจหลายมิติที่ 3 เป็นตัวขับเคลื่อนที่แท้จริงในความสำเร็จของภารกิจตามคำกล่าวของจ่าสิบเอกพิเศษจากกองพัน Command Sergeant Major Scott Slater เรามีทหารที่น่าทึ่งที่พร้อมเริ่มทำงานและรับมือกับปัญหาที่ยากลำบาก Slater กล่าวนอกจากนี้ JPMRC ช่วยให้ทีมของเราออกจากสถานีและทดสอบความสามารถในการดำเนินปฏิบัติการเคลื่อนย้ายเข้าวางกำลังทั่วแปซิฟิก JPMRC ยังอนุญาตให้ 3rd MDTF ทำงานร่วมกับกองทัพบกและผู้สนับสนุนร่วมอื่นๆและกระชับความสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้นกับพันธมิตรระดับภูมิภาคกองพลน้อยทหารปืนใหญ่สนามที่ 17 ได้จัดเตรียมหน่วยยิงและกองพลทหารราบที่ 25 กองพลน้อยการบินรบระบบอากาศยานไร้คนขับให้ความคุ้มครองสำหรับการฝึกซ้อมยิงกระสุนจริงสาธารณรัฐปาเลาเป็นเจ้าภาพจัดการยิงระบบอาวุธด้วยกระสุนจริงของ HIMARS ให้การสนับสนุนและประสานงานเพื่อให้แน่ใจว่าการฝึกซ้อมดังกล่าวดำเนินไปอย่างปลอดภัยตัวแทนของรัฐบาลระดับชาติและระดับท้องถิ่นของปาเลามีความสำคัญต่อปฏิบัติการของ 3rd MDTF ฉันมาที่นี่เพื่อให้การเชื่อมโยงระหว่างหน่วยงานท้องถิ่นกับกองทัพสหรัฐเพื่อให้เราสามารถทำงานร่วมกันได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นเจนนิเฟอร์แอนสันผู้ประสานงานความมั่นคงแห่งชาติของปาเลากล่าวจากข้อมูลของ Command Sergeant Major Scott Slater ชาวปาเลาให้การต้อนรับอย่างอบอุ่นและให้ความช่วยเหลือ 3rd MDTF เมื่อใดก็ตามที่ต้องการเรารู้สึกซาบซึ้งในการต้อนรับและความเต็มใจที่จะอนุญาตให้เราฝึกอบรมในประเทศของพวกเขาได้การฝึกอบรมในปาเลาเน้นย้ำถึงความสำคัญของการรักษาความสัมพันธ์กับพันธมิตรในระดับภูมิภาคดังที่เอกอัครราชทูตสหรัฐประจำปาเลาโจเอลเอเคนไดช์กล่าวหลังจากชมการยิงกระสุนจริงว่าความร่วมมือด้านความมั่นคงระหว่างสหรัฐและปาเลามีความสำคัญอย่างยิ่งต่อความปลอดภัยและเสถียรภาพการออกมาในวันนี้เป็นโอกาสดีที่จะได้สังเกตการว่าเราจะทำให้ประเทศของเราปลอดภัยได้อย่างไร U.S. Marine Corps Video by Eric Huynh เรียบเรียงและแปลโดยวนาลีฮันเตอร์